มึงคิดดูกูทักไปใช่ปะกูทักไปทำอะไรอยู่คะนู่นนี่นั่นตอบไม่เคยถามกูกลับไม่อยากรู้บ้างหรอว่ากูทำอะไรกูถามแบบพี่กินข้าวยังคะเขาก็ตอบยังครับไม่ถามกูถามมึงเลยว่ากูกินข้าวหรือยังคนแบบนี้มึงก็ต้องเปลี่ยนสไตล์พี่ทำอะไรคะถ้าเขาบอกว่านั่งเล่นครับหนูนอนเล่นนะคะกินข้าวยังหนูก็กินแล้วนะคะไม่ต้องรอให้เขาถามใช่ไหมถ้าพี่ไม่อยากถามหนูก็อยากบอกอย่างเงี้ยงอนก็ไม่ได้เฮียอย่าคิดงอนมีสถานะอย่าคิดงอนอ่านก็ดีแค่ไหนแล้วเจ็บเฮียเจ็บ